สวัสดีครับอยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะว่าช่วงก่อนปีใหม่ประมาณสัก10วันผมไปเที่ยวที่เชียงรายนะครับเชียงใหม่สุโขทัยลำปางแพร่ทางภาคเหนือปกติเราจะเอารถน้ำมันไปเนาะเพราะว่าวิ่งทางไกลเติมน้ำมันสะดวกกว่าแต่ว่ารอบนี้อยากลองเอารถไฟฟ้าไปนะครับก็เลยเอาเจ้าตัว BYD Atto 3เนี่ยไปขึ้นเหนือของเราระยะทางวิ่งไปทั้งหมดประมาณ 2,337 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่ละจุดชาร์จไฟเป็นยังไงบ้างใช้เวลาชาร์จทั้งหมดกี่นาทีใช้ไฟไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่าชาร์จไฟทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่บ้างเราเสียเวลาการรออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับทั้งหมดเลยเนาะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังกันอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นทริปเชียงรายส่งท้ายปีเก่าปี2566ของพวกเราไปกับปั๊บนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆไปเลยตั้งแต่กรุงเทพก็การเดินทางนะครับพวกเราเนี่ยชาร์จไฟ 100% เต็มที่บ้านนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปเป้าหมายแรกคือจังหวัดนครสวรรค์ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเอารถไฟฟ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะคงไม่สะดวกสบายเหมือนกับรถน้ำมันเราอาจจะต้องมีการวางแผนสักเล็กน้อยข้อแรกเลยเราต้องรู้ว่ารถของเราเนี่ยมีระยะทำการอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งบอกตรงๆว่าโดยปกติส่วนตัวผมคิดว่าระยะทำการที่เราขับได้จริงกับระยะทำการในสเปคของรถที่บริษัทแจ้งมาอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นหลายๆคนแนะนำว่าให้ลองขับจนคุ้นชินหรือจนรู้ระยะทำการของรถเราก่อนอย่างเช่นของผมเนี่ยใช้ BYD Atto 3เนาะตัว Extended Range ระยะทำการที่บริษัทเคลมมาคือ480กิโลต่อ1ชาร์จถามว่าระยะนั้นเราขับได้ไหมผมว่าผมพอทำได้นะครับแต่มันมีข้อจำกัดหลายอย่างเหลือเกินการขับก็ต้องไม่เร็วต้องอยู่ประมาณสัก80-90อะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆซึ่งในบางจังหวะมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือเจอรถติดบ้างเจอจังหวะที่ต้องเร่งแซงบ้างมันก็เลยควบคุมค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะลองดูใหม่ว่าระยะทำการของผมเท่าไหร่ก็เลยลองดูประมาณ300กิโลเอาแบบชิลๆนิดนึงนะครับก็อยู่ประมาณ300กิโลก็ต้องเริ่มหาที่ชาร์จละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นโจทย์ข้อแรกที่เราต้องตั้งก่อนนะครับทุก300กิโลโดยประมาณ250-300กิโลโดยประมาณหรือบางคนอาจจะตั้งระยะด้วยระยะเวลาก็ได้นะครับ3ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครึ่งเราจะแวะเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็หาปั๊มที่มีที่ชาร์จแล้วก็เสียบไปเรื่อยๆเก็บไฟไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่าเราขับรถสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราขับ3ชั่วโมงมันไม่ได้300เต็มหรอกครับมันก็จะได้อยู่ประมาณสัก200กว่าเราก็เบรกพักรถชาร์จสักทีหนึ่งเข้าห้องน้ำกินขนมอะไรให้เรียบร้อยให้คนขับได้พักผ่อนแล้วก็รีแลกซ์ก่อนที่จะเดินทางต่อก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วอยากจะลองเอาไปวิ่งต่างจังหวัดต้องรู้ระยะทำการก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือระยะเวลาลองดูครับมันช่วยได้เยอะมากๆอย่างของผมเนี่ยก่อนไปผมก็มานั่งทำกันบ้านก่อนว่าระยะทำการผมอยู่300กิโลเมตรผมก็ดูเลยนครสวรรค์นะครับไปได้ไหมมีปั๊มจุดตรงไหนยังไงบ้างมาร์กจุดไว้คร่าวๆก่อนถึงจุดนั้นสักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับเราอาจจะลองเข้าไปเช็คดูในแอปหน่อยสมมติว่าเป็น PTT น้องมันจองได้ก็เข้าไปเช็คดูก่อนว่ามีคนไหมว่างหรือเปล่าแล้วก็อีกกี่นาทีเราจะถึงนะครับเราสามารถจองไปก่อนได้หรือเปล่าอันนี้ก็ดูแต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วมันเต็มหมดเราก็จะได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่จะได้ไม่เสียเวลาเนาะอันนี้ก็เป็นการทำการบ้านทั้งก่อนแล้วก็ระหว่างทางลองไปทำกันดูครับผมว่ามันไม่ได้เพิ่มภาระมาเยอะมากนักนะแต่ว่าเราก็ได้ใช้รถไฟฟ้าที่มันประหยัดเงินแต่ก็แลกมาด้วยเวลานั่นเองนะครับก็ลองดูกันเป้าหมายแรกของเรานะครับเราไปชาร์จกันที่นครสวรรค์ตอนออกจากกรุงเทพไปเนี่ยแบตผมเหลือ90กว่า%นะครับขับถึงนครสวรรค์เนี่ยแบตผมเหลือ18%วิ่งไป290กิโลเมตรเห็นไหมครับระยะผมก็อยู่ประมาณนี้300บวกลบนิดหน่อย
มันกำลังชิวๆไม่ให้แบตต่ำจนเกินไปด้วยแล้วคนก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปตรงที่แรกตรงนี้นะครับเราใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมดประมาณ54นาทีเป็นเงิน373.50 สตางค์ก็คือ373 บาทนั่นเองก็เนื่องจากว่าเราออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับพอเราไปชาร์จเนี่ยมันก็เป็นช่วงแบบค่ำๆเย็นๆละนะครับพอชาร์จเสร็จเราก็เลยไปหาข้าวทานกันในจังหวัดนครสวรรค์เราก็วนไปวนมานิดหน่อยทานข้าวนะครับหลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันช่วงสักโพเพค่ำๆจริงๆตามแผนเดิมครับจากนครสวรรค์เนี่ยเราจะไปชาร์จไฟที่แพร่แล้วก็นอนพักที่แพร่เลยแต่ว่าดูจากระยะทางแล้วก็ไฟที่เหลือแล้วคิดว่าคงไม่พอนะครับเราก็เลยไปแวะอุตรดิตถ์ชาร์จประมาณสัก 10-15 นาทีโดยประมาณนะครับเพื่อให้มีไฟมาประมาณหนึ่งที่เราคำนวณแล้วว่าเราน่าจะไปถึงจังหวัดแพร่ได้ประมาณ100 บาทนะครับชาร์จไฟไปประมาณ12 นาทีได้ไฟมาอีก 30% กว่าเนี่ยเราก็ไปต่อที่จังหวัดแพร่ไปถึงแพร่นะครับแบตเราเหลืออยู่ที่ 16%ก็ชาร์จเต็มเลยครับ60 นาทีค่าไฟ272 บาทโดยประมาณอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นออฟพีคและมันก็เลยถูกลงหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นเราก็หาที่พักเข้าโรงแรมนอนที่จังหวัดแพร่เพื่อเตรียมตัวลุยวันต่อไปนะครับก็สบายๆชิวๆครับวันแรกวิ่งไปทั้งหมดประมาณ600 กิโลนะครับจอดชาร์จไฟ3ครั้งหรือจะนับว่า2ครั้งนิดๆก็ได้นะครับเพราะว่าครั้งตรงกลางครับครั้งที่2ที่อุตรดิตถ์เราชาร์จแค่12 นาทีเองเหมือนไปเดินเข้าห้องน้ำซื้อขนมกินแล้วก็กลับมาแล้วก็ออกรถเลยนับโดยประมาณนั้นอันนี้คือที่เราชาร์จไฟวันแรกสำหรับ600 กิโลนะครับทีนี้มาดูวันที่2จากจังหวัดแพร่เป้าหมายเราคือเชียงรายเลยครับวันต่อมาครับเป้าหมายแรกของเราก็เป็น PA ที่แม่ลาวนะครับตอนนี้เราวิ่งไปจนแบตเหลือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไปแวะชาร์จนะครับช่วงบ่ายๆวิ่งไป225 กิโลเมตรแล้วก็ใช้เวลาชาร์จกลับประมาณชั่วโมง15 นาทีนะครับกับค่าไฟ349 บาทหลังจากนั้นพอชาร์จจนเต็ม 100% ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่แม่ลายตรงเนี้ยอากาศเริ่มดีเริ่มเย็นแล้วจังหวะที่ชาร์จเราก็ไปเดินเล่นหลังปั๊มอะไรต่ออะไรชิวๆไปสักพักหนึ่งก็กลับมานั่งแล้วก็รอพอเสร็จปุ๊บเป้าหมายต่อไปเราเข้าเชียงรายครับแล้วก็ไปที่สิงห์ปาร์คเนาะไปให้ทันรถประจำทางเขารอบเย็นคือ4 โมงเราไปถึงประมาณ3 โมงกว่าก็ทันรอบสุดท้ายพอดีก็เข้าไปเที่ยวเสร็จออกมาแล้วก็เข้าที่พักสรุปวันที่2เราขับไปอีกประมาณ200 กว่ากิโลนะครับอันนี้ก็ถึงที่พักที่จังหวัดเชียงรายเรียบร้อยทีนี้วันต่อมานะครับวันนี้เราก็จะขึ้นกันไปที่เราจะไปวัดก่อนนะไปวัดล่องคุณไปวัดล่องเสือเต้นแล้วก็ขึ้นไปที่ดอยแม่สลองแล้วก็จบที่ดอยแม่สลองเลยของวันที่3จากเมื่อวานที่เราชาร์จเต็มมาแล้ววันนี้เราวิ่งอยู่ประมาณสัก70 กิโลไฟลดไปนิดเดียวเราเลยไปแวะชาร์จที่ปตท.ริมกกชาร์จไป20 นาทีนะครับค่าชาร์จอยู่ที่70 บาทโดยประมาณจนชาร์จกลับมาเต็มละเราก็พร้อมออกเดินทางขึ้นดอยแม่สลองกันอีกประมาณชั่วโมงเศษวันต่อมาจากที่พักเราก็ขึ้นไปบนดอยแม่สลองขึ้นไปไหว้พระธาตุแล้วก็ไปทานหมี่ยูนานแนะนำครับใครที่ไปดอยแม่สลองอย่าลืมไปลองหมี่เกี๊ยวยูนานอร่อยมากขอบอกติดใจเลยจริงๆนะครับหลังจากกินเสร็จแวะเซเว่นนะครับเราขึ้นที่พระธาตุด้านบนแล้วก็กลับลงมาวนกลับเข้ามาใหม่ในตัวเมืองเชียงรายเพื่อมาชาร์จไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เป้าหมายต่อไปเราเนี่ยจะเป็นดอยช้างหรือเป็นอาคาฟาร์มวิวที่หลายๆคนไปเที่ยวกันมาแล้วนั่นเองผมเป็นครั้งแรกเลยครั้งนี้นะครับก็กลับมาชาร์จไฟที่ในตัวเมืองเชียงรายเรากลับมาถึงตัวเมืองเชียงรายนะครับแบตเหลือประมาณ 59% กับระยะทางที่วิ่งไปคือ137 กิโลก็ใช้เวลาชาร์จกลับไป41 นาทีกับ136 บาทนะครับจนเต็มเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไปอาคาฟาร์มวิวหรือแถวๆดอยช้างนั่นเองอันนี้ก็จบวันที่2ครับเราไปพักกันที่ยูการ์เด้นดอยช้างวันต่อมานะครับเราก็ลงจากดอยช้างเพื่อที่จะไปที่ดอยหลวงเชียงดาวนะเพราะเรามีเป้าหมายที่ไปพักที่นั่นต่อระหว่างทางเราก็แวะไปชาร์จที่ PTT แม่สวยครับอ่านว่าอะไรแม่สวยแม่สวยทั้งอย่างผมไม่แน่ใจสำหรับ PTT แม่สวยครับเรามาถึงเราก็แบตเหลืออีกประมาณ76%เนาะแล้วเราก็ใช้เวลาชาร์จกลับไปทั้งหมดเนี่ย24 นาทีกับค่าตัว120 บาทจนได้แบตเต็มเราก็ออกเดินทางต่อ
รอบนี้เราจะไปกันไกลนิดนึงนะครับเราจะไปพักกันที่ดูดอยคอยดาวนะครับซึ่งรอบนี้เราจะไปพักกันที่ดูดอยคอยดาวซึ่งเอาจริงเป็นที่พักที่อยู่ตรงเรียกว่าตีนดอยก็ได้นะครับซึ่งบริเวณด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบอลังการเต็ม2ตาเลยทีเดียวบรรยากาศดีที่พักดีนะครับแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่คอยดูแลก็น่ารักมากๆอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็จบวันนี้ที่นี่นะครับเช้าวันต่อมาพวกเราก็ไปกันที่วัดถ้ำเชียงดาวเนาะขับรถจากที่พักไปมาสัก15 นาทีก็ถึงละไม่ไกลมากนะครับแล้วเราก็ไปเดินถ้ำเที่ยวอะไรต่ออะไรกันซึ่งผมมีลงคลิปไปแล้วตัวนั้นเป็นคลิปแรกนะสำหรับทริปนี้ก็คือลงไปแล้วเอาเจ้าตัวดีใจพ็อกเก็ต3ไปเดินเที่ยวถ้ำว่าในโลไลท์เนี่ยเจ้าตัวดีใจพ็อกเก็ต3เนี่ยจะทำงานได้ขนาดไหนลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะหลังจากที่เราเสร็จจากที่ถ้ำหรือวัดถ้ำเชียงดาวแล้วนะครับพวกเราก็ไปต่อกันที่แม่แตงเนาะตรงนี้แหละคือประเด็นเราหลงทางครับเพราะว่าเราให้ Google Map ช่วยค้นหาเส้นทางแล้วก็นำทางให้แต่ประเด็นคือ Google Map อาจจะหาทางที่สั้นที่สุดใกล้ที่สุดให้เราแต่ปัญหาคือผ่าเข้าไปกลางหมู่บ้านแล้วถนนน่ะแบบพอดีรถมากๆวิ่งไปยิ่งแคบลงจนถนนปูนหายไปเราก็เลยกลับรถครับบนยอดเขาสักลูกนึงแหละเราก็เลยกลับรถลงมาเจอบ้านชาวบ้านเราก็ไปแวะถามเขาว่าเราจะไปแม่แตงเราไปทางไหนบ้างเขาก็บอกทางมาทางนี้นะไปนู่นนี่นั่นเราก็ไปหลงต่ออีกสักพักนึงครับด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าแบตเราจะพอไหมซึ่งมันก็เหลือต่ำกว่า 50% ละนะครับก็เราวิ่งกันจนแบตเหลือประมาณ 33% นะครับกับการหลงทางเราก็เลยไปโชคดีเจอที่ชาร์จแบตเราก็ไปชาร์จแบตกลับมานะครับแต่สุดท้ายเราก็ไปถึงที่พักโดยปลอดภัยนะครับไม่ต้องเข็นเนาะอันนี้ก็โอเคแล้วก็พักผ่อนกันนะครับจนอีกวันหนึ่งหลังจากวันนี้เราก็จะเข้าเมืองแล้วกลับไปสู่ความเจริญแล้วนะครับจากแม่แตงเราก็ขับเข้าเชียงใหม่ทีนี้สบายแล้วครับปั๊มเต็มไปหมดเลยที่ชาร์จไฟก็เยอะมากนะครับเราก็ไปหาเอาหน้างานก็ได้ออกจากแม่แตงมาเราก็ไปแวะชาร์จอีกนิดหน่อยจากแม่แตงเราขับไปที่เชียงใหม่ก่อนเข้าเมืองเราก็ชาร์จไปรอบหนึ่งเนาะวิ่งไปทั้งหมด258 กิโลสำหรับวันนี้รวมหลงทางด้วยชาร์จไป336 บาทกับอีก53 นาทีจนแบตเต็มแล้วเราก็ไปเที่ยวนะครับขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับวัดผาลาดนะครับเราขึ้นไปเที่ยวตอนกลางคืนจนเสร็จกลับลงมาเนาะเข้าที่พักเราพักที่โรงแรมอาวันนิมมานนะครับซึ่งที่โรงแรมมีจุดชาร์จไฟด้วยอันนี้ดีมากๆแต่ว่าเป็นชาร์จแบบธรรมดานะไม่ได้ฟ้าชาร์จเราก็เติมเงินแล้วก็ชาร์จข้ามคืนไปจนตอนเช้าก็เต็ม 100%เราก็ออกไปแต่ท่องเที่ยวของเราไปไนท์ซาฟารีไปวัดในเมืองไปร้านชาไปอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆร้านที่เราไปกันมาซึ่งเราก็ไปร้านมีใจให้มัทฉะซึ่งบอกว่าประทับใจเป็นครั้งแรกที่ได้มานะรู้สึกชอบทั้งบรรยากาศพนักงานอาหารอะไรต่ออะไรชาก็อร่อยนะครับก็เด็กน้อยก็ติดใจผมก็ติดใจเหมือนกันอร่อยดีนะครับก็พอเที่ยวเสร็จกลางคืนเราก็ไปไนท์ซาฟารีเนาะเสร็จแล้วก็กลับเข้าที่พักวันนี้จะมาชาร์จแต่ว่าปรากฏว่าเต็มช่องจอดมันเต็มก็เลยไม่เป็นไรเพราะว่าแบตก็ยังเหลือประมาณหนึ่งเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเราก็จอดไว้นะครับทีนี้วันต่อมาวันนี้น่าจะจบจากที่เชียงใหม่แล้วเรามีแผนกันว่าเราจะไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดสุโขทัยเราก็เลยออกจากเชียงใหม่แล้วก็ไปชาร์จไฟกันที่จังหวัดลำปางนะครับที่เนี่ยที่เราไปชาร์จแบตเราเหลืออยู่ 48% กับระยะทางที่วิ่งไปประมาณ190 กิโลเมตรนะครับค่าชาร์จไฟที่นี่คือ218 บาทพอชาร์จที่นี่เสร็จเราก็ตรงไปสุโขทัยเลยครับก็ขับไปชาร์จต่อที่สุโขทัยโดยถึงสุโขทัยเนี่ยแบตเราเหลืออยู่ 41% นะครับก็ชาร์จกลับไปถึงสุโขทัยระยะทางวิ่งมา209 กิโลนะครับชาร์จกลับไปอีก200 กว่าบาทแล้วก็เข้าที่พักเรียบร้อยวันต่อมาตื่นขึ้นมาก็เมื่อจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ของสุโขทัยเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับเสร็จแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับโดยเป้าหมายต่อไปก็คือเหมือนเดิมครับจุดชาร์จไฟก็ไปชาร์จที่ชัยนาทเนี่ยแบตเราเหลือ 32%
นะครับแล้วก็วิ่งไประยะทาง240กว่ากิโลก็ชาร์จไฟกลับไปอีก250กว่าบาทนะครับเมื่อแบตเต็มเราก็ออกเดินทางต่อครับรอบนี้เรากลับเข้ากรุงเทพนะครับแล้วก็ไปชาร์จไฟต่อที่บ้านก็เป็นอันจบทริปเชียงราย9-10 วันของเรากับระยะทาง 2,300 กว่ากิโลเมตรนะครับทั้งหมดที่เราชาร์จไฟไปเป็นเงินทั้งสิ้น 2,827 บาทนะครับ 2,827 บาทกับระยะทาง 2,300 กว่ากิโลเมตรถ้าคิดง่ายๆก็อยู่ที่กิโลเมตรละบาทนิดๆนะครับซึ่งถามว่าถูกกว่ารถน้ำมันไหมผมว่าถูกกว่านะครับทีนี้มาดูระยะเวลาที่เราใช้ในการชาร์จไฟต้องบอกว่าผมแทบไม่ต้องเสียเวลารอเลยนะครับเพราะว่าผมมีการวางแผนประมาณนึงแล้วก็โชคดีที่ไม่เจอประเด็นหรือเจอปัญหากับใครในเรื่องที่ชาร์จอาจจะเป็นไปได้ว่าผมไปก่อนที่คนอื่นเขาจะไปกันเพราะฉะนั้นที่ชาร์จอาจจะยังไม่เต็มมากนะครับก็เลยไม่เจอประเด็นเอาแค่ระยะเวลาในการชาร์จแต่ละที่เนาะมารวมกันว่าทั้งหมดที่เราใช้เวลาไปเนี่ยคือ553นาทีฟังดูเยอะไหมครับ9ชั่วโมงกว่าๆนะครับที่เราใช้เวลาสำหรับการชาร์จไฟตลอด9วัน10วันเนี่ยคือตีง่ายๆวันละชั่วโมงโดยประมาณนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้นับวันที่ชาร์จที่โรงแรมเนาะเพราะอันนั้นมันไม่ได้เสียเวลาอะไรเราผมแค่ไปจิ้มแล้วก็ขึ้นห้องนอนก็เลยไม่ได้นับแต่ถ้าจะนับก็ต้องบวกไปอีก6ชั่วโมงนะครับซึ่งไม่นับเพราะมันไม่เสียเวลานะครับอันนั้นไม่มีประเด็นแต่ถ้าใครที่ต้องไปที่อื่นไปชาร์จที่อื่นก็อาจจะบวกเพิ่มอีกชั่วโมง2ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่เนาะก็ลองดูอันนี้คือโดยประมาณนะครับถามว่าเวลาเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่ามันคงต่างกับรถน้ำมันเยอะแหละนะครับรถน้ำมันชาร์จทีนึงแบบไม่ใช่ชาร์จสิรถน้ำมันไปเติมครั้งหนึ่ง5นาที10นาทีก็เรียบร้อยแล้ววิ่งได้ตั้งไกลใช่ไหมครับอันนี้ก็เปลืองเวลาแต่ประหยัดเงินอัตราเร่งขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรเงี้ยหายห่วงครับสบายมากขากลับลงมาแต่ละดอยผมจะได้แบตบวกมา 2-3% ทุกที่นะครับโดยประมาณได้ประมาณนั้นไม่ได้เยอะกว่านี้ทุกดอยเลยก็ถ้าคิดเป็นกิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรผมวิ่งไป 18.7 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรก็ไม่น้อยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวบางช่วงอาจจะเหยียบเยอะนะครับหรือช่วงขึ้นดอยช่วงอะไรเงี้ยอาจจะใช้พลังงานเยอะประมาณหนึ่งเนาะมันก็เลยเป็นตัวเลขออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆภาพรวมนะครับของทริปขึ้นเหนือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย BYD Atto 3หรือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับก็เอามาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนดูกันเผื่อใครกำลังวางแผนจะเอารถไฟฟ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดก็แนะนำครับลองหาระยะทำการของรถตัวเองเนาะแบบที่ขับปกตินะเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือสัก 2-3 ชั่วโมงก็แวะสักทีหนึ่งสบายๆนะครับจะได้วางแผนถูกว่าเราควรจะไปดรอปที่จังหวัดไหนบ้างในแต่ละจุดนะครับแล้วก็ถ้าผมขึ้นเหนือผมว่าจุดชาร์จมันมีค่อนข้างครอบคลุมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมไปก่อนคนอื่นเขาผมไปตั้งแต่21เพราะฉะนั้นคนอื่นยังไม่เที่ยวกันก็เลยอาจจะไม่มีประเด็นเรื่องแย่งที่ชาร์จหรืออะไรต่ออะไรกันแล้วก็ผมก็จองด้วยแล้วก็วางแผนไปประมาณหนึ่งเนาะก็เลยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่เอารถไฟฟ้าเที่ยวช่วงเทศกาลจริงๆเลยเจอประเด็นเจอปัญหาอะไรยังไงกันบ้างแล้วจัดการกันยังไงนะครับก็ฝากไว้แต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวตรงเทศกาลจริงๆแล้วมีรถสำรองคันอื่นผมแนะนำว่าไปรถน้ำมันน่าจะสบายใจกว่านะครับทั้งเรื่องระยะเวลาเรื่องการหาที่เติมน้ำมันหรืออะไรพวกนี้ครับมันน่าจะสะดวกกว่าเนาะหรือใครมีไอเดียมีคอมเมนต์มีคำแนะนำอะไรก็ทักทายมาคุยกันได้อันนี้ยินดีมากๆเลยนะครับผมยังไงวันนี้ไปกับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย